คูณ22แล้วดอกนี้ออกแค่ดอกเดียวกับ5หมุนที่เหลือเอาโรมาจอดนี้คูณ24โปะลงไปยังไงเรามีพัดมาไหลต่อสวยๆ192แล้ววายตกช่อง2นี้จ่าย A กับ10ครับไหลสวยๆช่องเจช่องแรกมาเป็นซูชิแทนยังคงไหลอยู่อย่างต่อเนื่องแตกไหลไหมเจยังไหลอยู่เจช่องแรกปีแตกในจนได้ลูกพี่เพิ่มอีก12หมุนเราอยู่ที่คูณ24ด้วยครับดอง